ลูกอ้นก็ไปมั่งเรื่องก่อนลุงอ้นก็ไปไม่ใช่เหรอไปง่วงนอนจะนอนก็ไม่ได้นอนปิดคนตกแล้วตัวอะไรไว้เป็นตัวย่าเหรอไม่รู้จะชวนพวกพี่พีกับพี่พอสไปด้วยนะเล่นทะเลอ่ะแล้วใครจะดูแลหนูก็พี่พีไงพี่ก็ปล่อยหนูลงน้ำหนูก็ตายสิคลิปมันก็ยังมีอยู่นะพี่พีพี่พอสเล่นกันนะในนั้นเนี่ยเคยไปเที่ยวชะอำไปเล่นทะเลชะอำก็ไม่ได้ลงเล่นหรอกลงไปถ่ายรูปเฉยแล้วก็กลับเหรอถ่ายรูปแล้วก็เสร็จแต่แล้วไปเล่นเลยเมื่อก่อนนะแม่เห็นเด็กเขาเล่นสปีดโบ๊ทกันแม่ก็อยากเล่นมั่งใช่ไหมบัวยานมันขับเร็วใครบอกว่าจะเล่นพี่อยากเล่นเนี่ยที่ระยองมันไม่มีอ่ะมีอะไรก็ไม่รู้ที่ของอันชะอำอ่ะเขามีทุกอย่างที่ก็มีอะไรแล้วก็รถปีดโบ๊ทเดินกับรถเองก็เรืออะไรอ่ะกูเก็บอะไรบ้างวะไม่ถึงตรงสั่งของที่ระยองไม่มีอ่ะมีจุดไหนก็ไม่รู้ตรงที่หาดแม่ลำพึงเล่นไม่มีใครเล่นอ่ะต้องเผาไฟเลยเผาไฟนี่ไปสนีเขาหยุดเหรอไปสนีวันเสาร์หยุดไหมไม่เห็นไอ้น้ำอ่ะต้มผักกาดโดงถ้าตอนเย็นไม่ได้ยำปลาทูก็กินต้มนี่เด้อคนก็เงี้ยแย่ตายเลยขายของเนี่ยลงจะทุนไม่ถอนหายใจวะขอพัดแม่มึงดิร้อนจังเลยพัดให้แม่หน่อยพัดอยู่บนคานอ่ะแล้วจะให้หนูพัดเย็นๆใช่ไหมบัวนมมันไม่ตีมาเลยลมมันไม่ดีเปล่านมมันอันไหนฝนมันจะตกเนี่ยนะเมฆตกเจอที่นอนใครซ่อนที่นอนไม่มี
รือเปล่าหรือเปล่า อุ้ยตัวแมวเปิดเปล่าดับระวังเอานี่ถึงจะอยู่มันดื้อพรุ่งนี้ก็ถาไทยแล้ว อะไรอะไร จะไปวัดไหม เนี่ย อืม กี่โมง ไป7 โมงอะแล้วพระลงเกือบ2 โมง ใครไปบ้างอ่ะ เอ้าก็มีตาแดงแต่ยายเต่าไปขายของมันคงไปสายเอาของไปวางบางแล้วก็เข้ามาแต่งตัวไปวัด ผมม้วนเฮ้ยเฮ้ย ไอติมมาไอติมมาน่าจะกินไอติมนะ อะไร ติม ไหนอ่ะ เอาวักลูกค้านี่ไอติมมาไม่ใส่ข้าวเหนียวนะเอาขนมปัง เอาเลยนะแก้ว เส้นหมี่เครื่องในน้ำตก มีขาวเหรอ 2 ถ้วย เมื่อกี้ไม่ได้นอน10 บาทนะ รวมกับอันนั้นไปเลย เอา40 เอา2 ถ้วยอ่ะมันปรุงก่อน กินอย่าให้เละนะรีบกินเลยนะขนมปังเอาใส่ถ้วยไว้เอาไหมถ้วยเนี่ยได้ยินไหมเนี่ยแม่บอกอ่ะเฮ้ยช้อนตักจะได้ไม่หยุด ใส่ช้อนหน่อย